ณเมืองใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากเขตป่าหิมพานต์มากนักเมืองใหญ่เมืองนี้มีชื่อว่าเมืองหิมวาดเพราะเป็นเมืองที่อยู่สุดเขตแดนของแผ่นดินมนุษย์และติดกับเขตป่าหิมพานต์ทำให้เมืองนี้มีสัตว์หิมพานต์ที่ได้แปลงกายเป็นมนุษย์เข้ามาเพ่นพ่านอยู่บ่อยครั้งรวมทั้งคนทันที่คอยแวะเวียนเข้ามาเมืองหิมวาดมีเจ้าเมืองที่ชื่อว่าท้าวสัตบันและมีลูกสาวสวยอยู่พระองค์หนึ่งเธอมีชื่อว่าเจ้าหญิงปทุมมารเมืองหิมวาดนั้นอยู่กันอย่างสุขสงบเรื่อยมาจนกระทั่งใกล้กับเดือนเพ็ญของค่ำคืนหนึ่งได้มีลูกไฟลูกใหญ่ลอยมาตกในเมืองหิมวาดทำให้ชาวบ้านชาวเมืองต่างวิ่งหนีกันอย่างโอลหม่านและมีชาวบ้านล้มตายเป็นจำนวนมากหลังจากที่เมืองโดนลูกไฟถล่มได้ไม่นานนักก็มีกลุ่มนกยักษ์ที่บินออกมาจากภูเขาสูงของป่าหิมพานต์ทางด้านทิศตะวันตกกลุ่มนกยักษ์เหล่านั้นได้บินออกมามากมายพร้อมกับโฉบเอาคนที่วิ่งพล่านกันอยู่นั้นแล้วบินหายลับกลับไปท้าวสัตบันไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนั้นได้เพราะเขาเองก็ไม่เคยพบเจอกับเหตุการณ์ร้ายแรงขนาดนี้และไม่เคยคิดว่านกยักษ์จากป่าหิมพานต์จะออกมาโฉบเอาผู้คนในเมืองไปด้วยท้าวสัตบันและเจ้าหญิงปทุมมารพร้อมกับอำมาตย์และทหารผู้ใกล้ชิดได้พากันวิ่งเข้าไปหลบในห้องลับข้างท้องพระโรงแต่หลบอยู่ได้ไม่นานก็ได้มีลูกไฟลูกใหญ่ลอยมาตกที่ด้านบนของหลังคาท้องพระโรงจนทำให้ไฟลุกท่วมและลามไหม้ไปจนถึงห้องลับที่ท้าวสัตบันและคนอื่นๆหลบอยู่อำมาตย์ผู้ใกล้ชิดจึงบอกให้ทุกคนออกมาจากที่ซ่อนและวิ่งไปที่ด้านหลังของพระราชวังเมื่อทุกคนวิ่งไปถึงด้านหลังของพระราชวังแล้วและตรงนั้นก็มีแม่น้ำใหญ่อยู่สายหนึ่งซึ่งจะไหลเข้าไปในป่าหิมพานต์ในระหว่างที่อำมาตย์กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะหนีไปทางไหนดีจู่ๆก็มีลูกไฟลอยมาตกใกล้ๆอีกทำให้ทหารบางส่วนล้มตายในลักษณะตัวไหม้เกรียมอำมาตย์เห็นว่าเหตุการณ์ชักจะเลวร้ายลงทุกทีแล้วเลยทูลแจ้งกับท้าวสัตบันเกล้ากระหม่อมคิดว่าต้องให้องค์หญิงหลบซ่อนตัวเสียก่อนข้าก็คิดอย่างนั้นแต่จะให้ลูกหญิงไปซ่อนตัวที่ใดกันเล่ากระทงอย่างไรเล่ากระทงที่ติดตัวองค์หญิงมาตั้งแต่กำเนิดกระทงนั้นต้องช่วยได้แน่พะยะค่ะไม่นะเพคะท่านพ่อลูกจะอยู่กับท่านพ่อท้าวสัตบันพูดคุยกับลูกสาวจนเธอเข้าใจในเหตุผลและยอมนำกระทงอันเล็กจิ๋วออกมาจากชายพกเธอค่อยๆวางกระทงใบเล็กนั้นลงใกล้กับริมน้ำและยกมือขึ้นพนมไหว้ไม่นานนักกระทงอันจิ๋วก็กลายเป็นกระทงอันใหญ่และกลีบดอกไม้ที่รายรอบกระทงนั้นก็เปิดออกเหมือนเชื้อเชิญให้เจ้าหญิงปทุมมารเข้าไปอยู่ในกระทงไปเถอะลูกหญิงรีบไปเร็วเข้าเจ้าหญิงปทุมมารรีบเดินลงไปในกระทงพอหญิงสาวนั่งขัดสมาธิตรงกลางกระทงกลีบดอกไม้ที่รายรอบกระทงนั้นก็ค่อยๆปิดหุ้มเข้ามาหากันอย่างช้าๆจนกระทั่งปิดสนิทและมีดอกไม้รายรอบชั้นที่สองแผ่กลีบบานออกมาอย่างสวยงามแล้วกระทงอันใหญ่ก็ลอยลงสู่แม่น้ำทันทีและก่อนที่กระทงจะลอยไปไกลเจ้าหญิงปทุมมารได้แหวกกลีบดอกไม้ออกมามองเธอเห็นอำมาตย์และพ่อของเธอถูกนกยักษ์บินโฉบขึ้นท้องฟ้าและไม่ไกลจากที่พ่อของเธอยืนอยู่นั้นเธอมองเห็นชายหนุ่มสองคนในชุดสีดำทั้งสองยืนอยู่ไม่ไกลกันมากนักคนหนึ่งนั้นแหงนมองนกยักษ์ที่จับตัวพ่อของเธอและอำมาตย์บินจากไปส่วนอีกคนยืนแอบอยู่หลังต้นไม้และเพ่งมองกระทงของเธอที่ไหลไปตามน้ำเจ้าหญิงปทุมมารรู้สึกหวาดกลัวและเสียใจเธอไม่คิดว่าเมืองของเธอที่อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขมาหลายชั่วอายุคนจะมาล่มจมภายในพริบตาแบบนี้และตอนนี้เธอก็ไม่เหลือใครแล้วเธอจะอยู่ได้อย่างไรในกระทงอันนี้กระทงอันใหญ่ได้ไหลไปตามแม่น้ำและเข้าไปในเขตป่าหิมพานต์เจ้าหญิงปทุมมารที่อยู่ในกระทงนั้นก็ร้องไห้จนหลับไปและรู้สึกตัวตื่นขึ้นเมื่อกระทงได้หยุดอยู่กับที่เธอลุกขึ้นนั่งด้วยความแปลกใจและรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งรอบด้าน
แต่ด้วยความอยากรู้ทำให้เธอแหวกกลีบดอกไม้ออกดูก็ปรากฏเป็นป่าโล่งแจ้งอยู่ด้านหน้าแม่น้ำสายนั้นเจ้าหญิงปทุมมานั่งมองอยู่นานพอสมควรและคิดว่าข้างนอกน่าจะไม่มีอะไรเธอเลยก้าวขึ้นมาจากกระทงและออกไปยืนนิ่งอยู่ริมแม่น้ำทันใดนั้นได้มีเสือตัวโตตัวหนึ่งกระโจนเข้ามาหาเธอหญิงสาวหวีดร้องสุดเสียงและล้มลงพร้อมกับพยายามจะคลานหนีแต่เสือตัวนั้นก็กระโจนเข้าใส่เธออีกในขณะที่เสือตัวนั้นจะเข้ามาถึงตัวเธอก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งกระโดดเข้ามาขวางไว้และต่อสู้กับเสือตัวนั้นจนตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บแต่เขาก็สามารถฆ่าเสือตัวนั้นได้เจ้าหญิงปทุมมารได้แต่นั่งมองอย่างนิ่งอึ้งเธอรู้สึกขอบคุณเขาแต่ก็ยังไม่ค่อยไว้ใจมากนักและหางตาของเธอนั้นได้เห็นเงาของใครบางคนอยู่หลังต้นไม้เงานั้นเหมือนคนสวมชุดดำทั้งชุดและเมื่อเธอหันไปมองเงานั้นก็หลบวูบเข้าหลังต้นไม้เจ้าหญิงปทุมมารู้สึกแปลกใจเพราะผู้ชายตรงหน้าที่มาช่วยเธอไว้ก็สวมชุดดำส่วนอีกคนที่หลบอยู่หลังต้นไม้ก็สวมชุดดำเช่นกันทั้งสองคนนี้ดูคลับคล้ายคลับคลากับผู้ชายสองคนที่เธอเห็นตอนที่กระทงกำลังไหลมาตามน้ำและพ่อของเธอกับอำมาตย์โดนนกยักษ์โฉบเอาตัวไปผู้ชายทั้งสองคนนี้น่าจะเป็นคนคนเดียวกันกับผู้ชายที่ยืนอยู่ด้านหลังพระราชวังในเวลานั้นแต่ทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้เจ้าเป็นอย่างไรบ้างเจ็บตรงไหนหรือไม่หญิงสาวกระโดดถอยหนีเมื่อชายหนุ่มที่ฆ่าเสือตายได้หันมาเผชิญหน้ากับเธอแม้เขาจะเป็นผู้ชายที่ใบหน้าหล่อเหลาและดูสง่างามแต่เธอก็ยังไม่ไว้ใจอยู่ดีเจ้าหญิงปทุมมารจ้องมองชายหนุ่มแปลกหน้าและแววตาอันอบอุ่นกับท่าทางที่ดูเป็นมิตรของเขาซึ่งทำให้เธอรู้สึกโล่งใจขึ้นมาได้บ้างอย่ากลัวข้าเลยข้าชื่อวิรุณเป็นคนทันอยู่ในป่าหิมพานต์แห่งนี้ข้าพอจะรู้เรื่องบ้านเมืองของเจ้าที่ถูกนกยักษ์เล่นงานจริงหรือท่านและท่านพาข้ากลับไปที่เมืองของข้าได้หรือไม่ข้าว่าอย่ากลับไปเลยไปกับข้าดีกว่านะข้าจะพาไปพักที่เมืองของข้าก่อนแม้เจ้าหญิงปทุมมารจะไม่ไว้ใจสักเท่าไหร่แต่ด้วยอับจนหนทางจนไม่รู้จะไปที่ไหนและไปหาใครเธอเลยตัดสินใจจะตามวิรุณไปที่เมืองของเขาเจ้าหญิงปทุมมารยกมือพนมไหว้และกระทงใหญ่ที่ลอยอยู่ตรงริมแม่น้ำก็หดลงกลายเป็นกระทงจิ๋วและปลิวมาอยู่ในฝ่ามือของเธอหญิงสาวเก็บกระทงจิ๋วเรียบร้อยแล้วเธอก็เดินตามวิรุณไปเมื่อไปถึงเจ้าหญิงปทุมมารก็รู้สึกแปลกใจมากเพราะไม่คิดว่าในชายป่าหิมพานต์แห่งนี้จะมีเมืองเล็กๆอยู่ด้วยและชาวเมืองที่อาศัยอยู่ก็จะเป็นผู้ชายเสียส่วนใหญ่วิรุณได้บอกกับเธอว่านี่เป็นเมืองเล็กๆของวงวานของเขาเป็นวงวานคนทันทั้งหมดและมีท่านลุงของเขาปกครองดูแลอยู่ส่วนตัวเขาเองนั้นยังมีพี่ชายอีกหนึ่งคนที่คอยเป็นหูเป็นตาให้กับท่านลุงดูแลชาวเมืองให้อยู่กันอย่างสงบสุขเจ้าหญิงปทุมมารได้เข้าไปพักอาศัยอยู่กับวิรุณซึ่งเขาได้บอกว่าในบ้านหลังนี้นอกจากเขาและคนรับใช้แล้วยังมีพี่ชายอาศัยอยู่ด้วยอีกคนหนึ่งหญิงสาวนั้นพักอยู่กับวิรุณนานพอสมควรแล้วแต่ก็ไม่เคยเห็นหน้าพี่ชายของเขาเลยจนกระทั่งวันหนึ่งในขณะที่เธอกำลังเก็บดอกไม้อยู่ที่สวนหลังบ้านเธอได้เดินชนเข้ากับใครบางคนและเมื่อเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นผู้ชายตัวโตคนหนึ่งยืนกอดอกจ้องมองเธออยู่ผู้ชายคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าช่างละไม้คล้ายกับวิรุณเสียเหลือเกินทั้งหน้าตาและรูปร่างแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือลักษณะการนิ่งเงียบจนดูเคร่งขรึมและแววตาที่นิ่งจนยากจะคาดเดาได้ว่าผู้ชายคนนี้มีความรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่เจ้าหญิงปทุมมารรู้สึกอึดอัดเมื่อได้ประสานสายตากับผู้ชายที่เธอเดินชนเธอเดินถอยหลังออกมาและได้ยินวิรุณส่งเสียงมาแต่ไกลพี่วาริศหายไปนานเลยนะ
นี่เจ้าหญิงปทุมมารแห่งเมืองหิมวาดเมื่อวิรุณแนะนำให้รู้จักวาริศดูเหมือนจะไม่สนใจหญิงสาวตรงหน้ามากนักเขาหันไปมองวิรุณและเจ้าหญิงปทุมมารแอบเห็นเขาถอนหายใจคล้ายกับส่งแววตาตำหนิไปให้วิรุณด้วยแต่วิรุณที่มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกลับไม่ได้ใส่ใจกับท่าทีของพี่ชายมากนักเขาเดินเข้าไปใกล้พี่ชายที่กำลังจะหันหลังเดินหนีจากไปตรงนั้นเดี๋ยวก่อนพี่ชายข้ามีเรื่องจะแจ้งคือข้าจะแต่งงานกับปทุมมารในเร็วๆนี้เมื่อวิรุณกล่าววาริศที่ทำท่าจะเดินหนีก็หันกลับมาทันทีดูท่าทางและสีหน้าของเขาที่จ้องมองวิรุณนั้นเหมือนจะไม่ค่อยชอบใจกับเรื่องนี้เจ้าหญิงปทุมมารรู้สึกใจไม่ดีที่ผู้ชายตรงหน้าทั้งสองคนต่างก็จ้องมองกันแบบนิ่งๆเธอไม่เข้าใจว่าทำไมวาริศถึงดูไม่ค่อยชอบใจที่วิรุณบอกว่าจะแต่งงานกับเธอเพราะเธอนั้นได้พักอาศัยอยู่ที่นี่นานพอสมควรและวิรุณนั้นก็ให้เกียรติเธอและดูแลเธอเป็นอย่างดีมาตลอดแม้เธอนั้นจะไม่ได้รู้สึกรักใคร่ฉันหนุ่มสาวแต่เธอก็คิดว่าการที่จะแต่งงานกับวิรุณนั้นก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเพราะเธอนั้นก็ไม่มีที่ไปอยู่แล้วแต่เมื่อเห็นท่าทางของวาริศจึงทำให้เธอสะดุดใจเพราะถ้าหากเธอแต่งงานกับวิรุณไปแล้วและต้องอยู่ร่วมชายคาเดียวกันถ้าวาริศนั้นไม่ชอบใจในตัวเธอแล้วเธอจะอยู่ที่นี่ได้อย่างไรไปคุยกับข้าหน่อยวาริศพูดจบก็หันไปมองเจ้าหญิงปทุมมารด้วยสายตานิ่งๆและเดินจากไปด้วยท่าทีเคร่งขรึมหญิงสาวมองตามหลังไปด้วยความไม่สบายใจแต่วิรุณก็หันมาปลอบใจและพาเธอเดินกลับไปที่พักด้วยความอยากรู้ว่าสองพี่น้องจะพูดคุยอะไรกันเจ้าหญิงปทุมมารเลยได้แอบออกจากห้องนอนและเดินไปแอบฟังอยู่ที่หน้าห้องของวาริศซึ่งสิ่งที่เธอได้ยินนั้นทำให้เธอถึงกับเข่าอ่อนและรู้สึกสับสนจนตัดสินใจไม่ถูกว่าจะต้องทำอย่างไรดีสิ่งที่เจ้าทำนั้นมันยังไม่หนักหนาพอหรือไงวิรุณเจ้าทำให้นางต้องระหกระเหินบ้านเมืองวอดวายยังไม่พอใจอีกหรือเอานะพี่เรื่องมันก็นานมาแล้วลืมมันไปเสียเถอะข้าก็จะได้แต่งงานกับนางแล้วมันยังไม่จบหรอกวิรุณสิ่งที่เจ้าไปสัญญาไว้กับหัวหน้านกยักษ์เจ้าจะทำได้หรือแล้วภัยนั้นจะมาถึงตัวเจ้าและทุกคนที่นี่ด้วยเจ้าหญิงปทุมมารเดินอย่างเหม่อลอยไปที่หน้าประตูน้ำตาของเธอไหลพรากเพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์ที่บ้านเมืองของเธอล่มจมนั้นกลับกลายว่าผู้ชายสองคนนี้มีส่วนรู้เห็นเมื่อวิรุณหันมาเห็นเข้าเขาก็ตกใจจนหน้าซีดและพยายามบอกปัดว่าวาริศเป็นคนจัดการทุกอย่างเขาไม่มีส่วนรู้เห็นเลยส่วนวาริศนั้นได้แต่ยืนมองน้องชายด้วยสายตาเสียใจเพราะไม่คิดว่าน้องชายของเขาจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแบบนี้ปทุมมารฟังข้าก่อนข้าไม่ได้ทำนะพี่ชายของข้าเป็นคนทำทุกอย่างโปรดฟังข้าก่อนปทุมมารวิ่งร้องไห้ออกไปด้านนอกเธอวิ่งไปโดยไม่หยุดพักจนกระทั่งถึงริมฝั่งแม่น้ำเมื่อเธอหยุดวิ่งแล้วหันกลับไปมองด้านหลังก็เห็นวิรุณและวาริศกำลังวิ่งตามมาหญิงสาวไม่รู้จะหนีไปทางไหนแล้วเลยหยิบกระทงจิ๋วออกมาพนมมือไหว้กระทงเล็กนั้นก็กลายเป็นกระทงใหญ่ลอยลงไปวางอยู่เหนือน้ำริมตลิ่งและกลีบดอกไม้ก็ได้บานออกเชื้อเชิญให้หญิงสาวเข้าไปนั่งเมื่อหญิงสาวได้สติก็รีบวิ่งเข้าไปในกระทงก่อนที่กลีบดอกไม้จะปิดลงจู่ๆแสงแดดจ้าก็หายไปและบนท้องฟ้าก็มีนกยักษ์ตัวหนึ่งบินลงมาด้วยความรวดเร็วเจ้าหญิงปทุมมารจำได้ว่ามันคือนกยักษ์ที่ไปถล่มเมืองของเธอเมื่อเธอเห็นเจ้านกยักษ์ถลาลงยืนบนพื้นดินและร่างกายก็กลายเป็นมนุษย์ที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวว่าอย่างไรเล่าเจ้าสัญญาจะให้พระขันแก้วกับข้าและข้าก็ได้ทำงานให้กับเจ้านี่ก็ได้เวลาที่เจ้าต้องเอาพระขันมาให้ข้าแล้วนกยักษ์ตัวนั้นพูดกับวิรุณด้วยเสียงกระโชกโฮกฮาก
และวิรุณก็ดูหน้าเสียท่าทางอึกอักทำให้นกยักษ์ตัวนั้นโกรธเคืองขึ้นมาทันทีและเจ้าหญิงปทุมมารก็เห็นวิรุณหันไปมองหน้าวาริศแต่วาริศได้แต่ยืนนิ่งเงียบเมื่อเห็นวิรุณยังยืนนิ่งอยู่นั้นมนุษย์นกยักษ์ตัวนั้นก็กลายกลับเป็นนกยักษ์ตัวโตและใช้ปีกใหญ่ฟาดเข้าที่ตัวของวิรุณจนเขากระเด็นมาใกล้กับฝั่งแม่น้ำที่กระทงของเจ้าหญิงปทุมมารลอยนิ่งอยู่เจ้าหญิงปทุมมารนั้นอธิษฐานในใจขอให้กระทงลอยไปสักทีแต่กระทงนั้นก็ยังลอยนิ่งอยู่ที่เดิมจนเธอเริ่มแปลกใจเจ้านกยักษ์ย่างสามขุมเข้าหาสองพี่น้องทั้งวิรุณและวาริศต่างพยายามหาลู่ทางหนีแต่ก็ไม่รู้จะหนีไปทางไหนดีและทั้งสองคนก็หันไปมองเจ้าหญิงปทุมมารที่นั่งอยู่ในกระทงทันใดนั้นทั้งวิรุณและวาริศก็กระโดดเข้าไปในกระทงด้วยความรวดเร็วแต่วิรุณนั้นกลับโดนลำแสงบางอย่างที่วาบออกมาจากกระทงผลักร่างจนกระเด็นกลับไปบนฝั่งและไปนอนนิ่งอยู่ที่เท้าของนกยักษ์ตัวนั้นส่วนวาริศนั้นกลับกระโดดเข้าไปนั่งอยู่ข้างๆกับเจ้าหญิงปทุมมารได้และกลีบดอกไม้ของกระทงก็ปิดลงมาห่อหุ้มทั้งสองคนไว้ด้านในพร้อมกับไหลไปตามลำน้ำทันทีเจ้าหญิงปทุมมารนั่งตัวแข็งทื่อจ้องมองวาริศอย่างงงๆแล้วทั้งสองก็ได้ยินวิรุณส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดกระทงใหญ่ได้ลอยออกมาจากป่าหิมพานต์และลอยไปเรื่อยๆจนเจ้าหญิงปทุมมารหลับไปและเมื่อตื่นขึ้นอีกครั้งกระทงก็ได้หยุดนิ่งแล้วเธอเห็นกลีบดอกไม้ของกระทงเปิดออกด้านข้างของตัวเธอนั้นก็มีวาริศนั่งอยู่และเขาได้ส่งยิ้มมาให้กับเธอหญิงสาวรู้สึกว่าในแววตาของเขานั้นไม่ได้นิ่งเงียบเหมือนอย่างที่ผ่านมาเธอรู้สึกได้ว่าแววตาของชายหนุ่มนั้นมีความห่วงใยในตัวเธอและจากที่เขาสามารถกระโดดเข้ามาในกระทงได้นั่นก็หมายความว่าเขาเป็นคนดีและเธอสามารถไว้ใจเขาได้เพราะกระทงนี้นอกจากเธอแล้วจะไม่มีใครสามารถเข้ามาได้แต่ผู้ที่จะเข้ามาได้นั้นต้องเป็นผู้ที่กระทงยอมให้เข้ามาหากเป็นหญิงก็ต้องเป็นมิตรที่ดีแต่หากเป็นชายก็เป็นได้ทั้งมิตรและคู่ครองเพราะตอนที่เธอคลอดออกมานั้นได้มีกระทงจิ๋วใบนี้ติดตัวมาด้วยท่านโหราของเมืองหิมวาทได้แจ้งเรื่องราวไว้แบบนี้เจ้าหญิงปทุมมารจึงมั่นใจว่าเธอสามารถไว้ใจวาริศได้แล้วในเวลานี้เมื่อหญิงสาวหันไปมองรอบตัวเธอถึงกับอ้าปากค้างเพราะด้านหน้าแม่น้ำนั้นคือด้านหลังของพระราชวังที่เธอวิ่งตามพ่อและอำมาตย์มาและได้ลงกระทงที่ตรงจุดนี้แต่ตอนนี้บ้านเมืองที่เธอเคยเห็นว่าพังพินาศไปแล้วนั้นได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างมีเพียงแค่ผู้คนที่ดูลดน้อยลงไปหญิงสาวเดินขึ้นจากกระทงอย่างงงๆและเธอก็เห็นท่านพ่อกับอำมาตย์ได้ยืนรอเธออยู่ด้วยหญิงสาวร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจและรีบวิ่งเข้าไปกอดพ่อของเธอวาริศที่เดินตามหลังมานั้นได้ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกเพราะเขาได้ตั้งใจจะมาส่งหญิงสาวอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าจะมาด้วยความรวดเร็วขนาดนี้ถ้าไม่เป็นเพราะนกยักษ์มาทวงสัญญากับน้องชายของเขาก็คงยังหาลู่ทางมาส่งหญิงสาวไม่ได้อย่างแน่นอนเมื่อได้พักผ่อนจนรู้สึกดีขึ้นแล้วเจ้าหญิงปทุมมารก็ได้ไปเข้าเฝ้าท้าวสัตบัญเพื่อฟังเรื่องราวทั้งหมดโดยท้าวสัตบัญได้เล่าให้ฟังว่าวิรุณที่เป็นคนทันในป่าหิมพานต์เคยได้มาสู่ขอเจ้าหญิงปทุมมารแต่ตนเองไม่ยกให้เขาจึงเกิดความโกรธเคืองและได้ไปขอร้องให้นกยักษ์มาถล่มเมืองหิมวาทโดยสัญญาว่าจะให้พระขันแก้วที่เป็นอาวุธวิเศษของท่านลุงของเขาให้กับหัวหน้านกยักษ์วิรุณนั้นต้องการจะเอาชนะท้าวสัตบัญให้ได้โดยไม่ฟังเสียงห้ามปรามของพี่ชายเลยจนทำได้สำเร็จและได้ตัวเธอไปแต่วาริศนั้นคอยช่วยเหลือเมืองหิมวาทและตามไปช่วยท้าวสัตบัญกับอำมาตย์กลับมาได้พร้อมกับใช้เวทมนต์สร้างเมืองหิมวาทให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมและสัญญาว่าจะพาตัวเธอมาส่งทุกอย่างเลยลงเอยด้วยดีแม้ชาวบ้านจะเคราะห์ร้าย
ถูกฆ่าตายและลดน้อยลงไปบ้างแต่เวลานี้ทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเมื่อเจ้าหญิงปทุมมารได้รับรู้เรื่องราวเธอรู้สึกขอบคุณวาริศเป็นอย่างมากและรู้สึกละอายใจที่ตอนแรกนั้นเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีและไม่ชอบเธอด้วย1 ปีผ่านไปโดยที่เจ้าหญิงปทุมมารนั้นได้เฝ้ารอคอยการกลับมาของวาริศจนวันหนึ่งวาริศก็กลับมาและพาท่านลุงของเขามาสู่ขอเธอท้าวสัตบันก็ยอมยกเธอให้กับเขาด้วยความเต็มใจและยินดีอย่างยิ่งไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหญิงปทุมมารและวาริศก็แต่งงานกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข